โยมสาธุชนผู้เป็นสมาชิกกลุ่มวิปัสสนาวันนี้จะบรรยายเรื่องมหาปรินิพพานสูตรว่าด้วยเรื่องการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของสมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ผ่านมาก็มีกิจกรรม2 วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาก็คือวันวิสาขบูชาซึ่งตรงกับวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของสมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าถัดอีกต่อมาอีก8 วันก็คือแรม8 ค่ำเดือน 6ก็จะตรงกับวันอัฐมีบูชาซึ่งเป็นวันคล้ายวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเขาใช้คำว่าถวายพระเพลิงพุทธสรีระของพระพุทธเจ้าซึ่งตรงกับวันอัฐมีบูชาหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานได้8 วันญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของพระพุทธเจ้าเราเรียกกันว่าวันอัฐมีบูชาโดยปกติแล้วแต่ไรมาเราก็ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับวันอัฐมีบูชาสักเท่าไหร่เกิดขึ้นในสมัยหลังวันอัฐมีบูชาเนี่ยเกิดขึ้นในสมัยหลังคือเป็นวันที่คนไทยเราไม่ค่อยจะโปรโมทเท่าไหร่หรือว่าแทบจะไม่มีกิจกรรมอะไรเลยในวันอัฐมีบูชาทั้งที่ก็เหตุการณ์ก็ยังเป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องกันโดยเฉพาะคนไทยชาวพุทธเนี่ยเมื่อบุคคลสำคัญถึงแก่อสัญญกรรมหรือว่าเสียชีวิตหรือแล้วแต่จะเรียกกันไปตามชั้นยศเขาก็จะไม่ฌาปนกิจทันทีจะต้องเก็บไว้ก่อนอย่างน้อยก็7 วันฌาปนกิจวันที่8ก็คงจะถือตามคติธรรมเนียมประเพณีของพระพุทธเจ้านี่เราคงจะวิเคราะห์เอาเองนะว่าคนสำคัญเนี่ยสังเกตดูสิเขาจะไม่ฌาปนกิจทันทีนะ3 วันวัน2 วัน3 วันเนี่ยจะไม่อย่างน้อยก็ต้อง5 วัน7 วันโดยส่วนมากก็จะเก็บไว้7 วันเผาวันที่8เราก็คงจะเข้าใจเอาเองว่าโอ้เขาคงจะถือธรรมเนียมประเพณีพระพุทธเจ้าแล้วก็มั้งคือบุคคลสำคัญก็จะไม่รวบรัดนะถ้ารวบรัดเนี่ยจะเตรียมการอะไรไม่ทันเลยเพราะคนสำคัญเนี่ยมีคนรู้จักมากมีคนนับถือมากถ้าจะด่วนฌาปนกิจก็จะถูกว่ายังไม่ทันรู้เรื่องอะไรกันเลยญาติโยมสาธุชนหรือว่าคนสนิทชิดเชื้อกันเนี่ยก็ยังไม่ทันรู้เรื่องอะไรกันเลยฌาปนกิจซะแล้วเนี่ยก็จะถูกว่าคันจะเก็บนานไปก็ดูจะเป็นภาระให้คนที่ยังอยู่ทางนี้แต่ว่าก็เอาละพอเหมาะพอสมแต่ว่าอันนั้นเป็นเรื่องของคนเราปัจจุบันแต่ย้อนไปในคราวที่พระพุทธเจ้าได้ปรินิพพานในวันเพ็ญกลางเดือน 6หลังจากนั้น8 วันทางเจ้ามัลละแห่งกุสินาราก็ได้ทำการเฉลิมฉลอง
แล้วก็มีมหรสพการละเล่น ก็คงจะทำตามธรรมเนียมของพระเจ้าจักรพรรดินะจะเห็นว่าการศพของคนสำคัญเนี่ยก็จะต้องมีมหรสพหรือการละเล่น เพื่อเป็นการเป็นเพื่อนนะไม่ใช่ว่าเราจะมาสนุกรื่นเริงอะไรนะคือเป็นการทำให้บรรยากาศมันดูเอ่อลดลดความโศกเศร้าเสียใจลงไปเพลิดเพลินไปกับมหรสพแต่การเต้นก็ดีการละเล่นก็ดีในงานในงานศพเนี่ยก็แล้วแต่บางคนก็สนุกรื่นเริงไปส่วนมากก็จะเป็นโขนถ้ามีโขนนี่แสดงว่างานใหญ่นะโขนเป็นศิลปะชั้นสูงแล้วก็มีไม่นิยมเล่นในงานธรรมดาจะต้องเป็นเล่นงานสำคัญบุคคลสำคัญในสมัยนั้นก็เหมือนกันหลังที่จากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานที่เมืองกุสินาราเจ้ามัลละแห่งกรุงเขาเรียกว่ามัลลกษัตริย์เนี่ยเขาเรียกมัลลกษัตริย์มัลลกษัตริย์เนี่ยครองเมืองกุสินาราเป็นเมืองหลักแล้วก็ยังมีกรุงปาวาเมืองปาวาก็เป็นเมืองของเจ้ามัลละเหมือนกันแต่ก็ทั้งหมดเรียกว่ามัลละกษัตริย์มัลละเขาก็จะเฉลิมฉลองหรือว่าทำเป็นเจ้าภาพหลักในการถวายพระเพลิงพระผู้มีพระภาคเจ้านี่ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะปรินิพพานเนี่ยพระพุทธเจ้าได้ปรงอายุสังขารที่เมืองไผ่สาลีชื่อว่าปาวาละเจดีปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่ปาวาละเจดีที่เมืองไผ่สาลีซึ่งเขาก็ก่อเป็นเจดีย์ไว้ว่าที่ตรงนี้แหละเป็นที่ที่พระพุทธเจ้าปรงอายุสังขารและต่อจากนั้น3 เดือนเพราะว่าเป็นหลักฐานปรากฏว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่าอีก3 เดือนตถาคตจะปรินิพพานแล้วพระพุทธเจ้าออกเดินทางทันทีจากเมืองไผ่สาลีสู่เมืองกุสินารามีเหตุผลหลายอย่างที่พระพุทธเจ้าได้ตัดสินพระทัยว่าต้องปรินิพพานที่เมืองกุสินาราเท่านั้นทั้งพระอานนท์ก็นิมนต์ให้อยู่ต่อแต่ว่าไม่สายไปแค่แล้วนะมารพระพุทธเจ้าได้ปรงอายุสังขารแล้วจะไม่มีการกลับคำพลิกไปพลิกมาเป็นอันขาดก็เป็นอันว่าต้องปรินิพพานอีก3 เดือนข้างหน้าแล้วกำหนดชัดเจนว่าที่เมืองกุสินาราเท่านั้นจะเป็นเมืองอื่นไม่ได้เมืองอื่นก็มีการเดินทางก็อาจจะใกล้กว่าหรือว่าเดินทางพอกันสะดวกกว่าสบายกว่าเช่นเมืองสาวัตถีหรือเมืองราชคฤห์อย่างนี้เป็นต้นแต่พระองค์ก็ไม่ทรงเลือกเมืองเหล่านั้นเพราะว่าเป็นเมืองใหญ่ปรินิพพานที่เมืองเล็กเมืองเล็กก็มีเหตุผลหลายอย่างที่พระอานนท์เสนอว่าในเมื่อพระองค์ไม่เลื่อนปรินิพพานแน่นอนอีก3 เดือนข้างหน้าแต่ก็ขอต่อรองว่าอย่าไปปรินิพพานเมืองกุสินาราเลยเมืองกุสินาราเมืองเล็กเดินทางลำบากน่าจะไปปรินิพพานที่เมืองใหญ่ๆเช่นเมืองสาวัตถีหรือเมืองราชคฤห์เป็นต้นของพระเจ้าชาติศัตรูแต่ตั้งข้อสังเกตว่าช่วงนี้เมืองสาวัตถีนี่ไม่มีบทบาทเลยนะหลังจากที่พระเจ้าพระเสนทิโกศลทรงสวรรคตแล้วเนี่ยเมืองสาวัตถีแทบจะไม่มีบทบาทอะไรเลยก็เป็นอันตัดออกไปเลยเมืองสาวัตถีเนี่ยไม่สมควรที่จะไปปรินิพพานที่นั่นเลยคงจะไม่สะดวกแน่นอน
ส่วนเมืองราชคฤห์ของพระเจ้าชาติศัตรูเนี่ยก็เป็นไปได้เป็นเมืองใหญ่แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงเลือกเมืองราชคฤห์ทรงเลือกเมืองกุสินาราเหตุผลพระพุทธเจ้าก็ตรัสกับพระอานนท์ว่าอานนท์เธออย่าได้ดูเบาเมืองกุสินาราเมืองกุสินาราเนี่ยเดิมเป็นเมืองใหญ่ชื่อเมืองกุสาวดีมีพระเจ้าจักรพรรดิชื่อว่ามหาสุทัศนะเป็นเจ้าจักรพรรดิที่นี่เนี่ยที่เมืองกุสาวดีเนี่ยพระพุทธเจ้าจะปรินิพพานที่เมืองกุสินาราเป็นเมืองเล็กแล้วเหตุผลอีกประการหนึ่งก็คือโคนะโคนะพราหมณ์จะเป็นคนไกลเกลี่ยเดี๋ยวจะเกิดการแย่งชิงพระบรมสารีริกธาตุกันโทนะพราหมณ์จะเป็นผู้ไกลเกลี่ยเรื่องนี้นี่เหตุผลหนึ่งและอีกประการหนึ่งสุพัทธปริภาชกจะไปเจอพระพุทธเจ้าที่นั่นพระพุทธเจ้าจะไปรอสุพัทธปริภาชกปัจฉิมสาวกอีกท่านหนึ่งพระพุทธเจ้าจะโปรดสุพัทธะที่เมืองกุสินารานี่จะเป็นปัจฉิมสาวกองค์สุดท้ายที่บรรลุพระอรหันต์ในขณะที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ขณะนั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงประชวรมากแล้วใกล้จะปรินิพพานแล้วแต่ก็ยังโปรดสุพัทธปริภาชกให้บรรลุเป็นพระอรหันต์ได้อีกรูปหนึ่งเป็นรูปสุดท้ายขณะที่ก่อนจะปรินิพพานในเมื่อพระพุทธเจ้าปรงอายุสังขารแน่นอนแล้วเป็นอย่างอื่นไม่ได้แล้วต้องปรินิพพานอีก3 เดือนข้างหน้าพระอานนท์เถระจึงกราบทูลข้อปฏิบัติว่าพระเจ้าข้าพวกข้าพระองค์เนี่ยจะปฏิบัติในสรีระของพระพุทธองค์อย่างไรถามไม่ละเอียดขณะที่พระองค์ยังทรงพระชนอยู่พระองค์ตรัสว่าอานนท์เธออย่าได้ขวนขวายในการที่จะปฏิบัติในสรีระของพระตถาคตเลยบรรดากษัตริย์ทั้งหลายเนี่ยที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าอานนท์พวกเธออย่าขวนขวายเพื่อบูชาสรีระของพระตถาคตเลยพวกเธอจงสืบต่อในประโยชน์ตนประกอบตามในประโยชน์ตนไม่ประมาทในประโยชน์ตนมีตนส่งไปแล้วอยู่เถิดกษัตริย์ผู้เป็นบัณฑิตบ้างพราหมณ์ผู้เป็นบัณฑิตบ้างกหบดีผู้เป็นบัณฑิตบ้างเลื่อมใสในพระตถาคตมีอยู่เขาเหล่านั้นจะกระทำการบูชาสรีระของพระตถาคตเองพระอานนท์กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเขาพึงปฏิบัติในพระสรีระของพระตถาคตอย่างไรพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าเขาพึงปฏิบัติในพระสรีระของพระตถาคตเหมือนที่เขาปฏิบัติในพระสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิพระอานนท์กราบทูลต่ออีกว่าเขาจะปฏิบัติในพระสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิเป็นอย่างไรพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าอานนท์เขาห่อพระสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิด้วยผ้าใหม่คันห่อแล้วซับด้วยสำลีคันซับสำลีแล้วจะห่อด้วยผ้าใหม่โดยอุบายนี้ถึง500 คู่นะเชิญลงในรางเหล็กอันเต็มด้วยน้ำมันครอบด้วยรางเหล็กอื่นกระทำจิตกาทานด้วยของหอมทุกชนิดถวายพระเพลิงพระสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิสร้างสถูปของพระเจ้าจักรพรรดิไว้ในหนทาง4 แพร่งอานนท์เขาปฏิบัติในพระสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิอย่างนี้เลยพึงปฏิบัติในสรีระของพระตถาคตเหมือนที่เขาปฏิบัติในพระสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิฉะนั้นสร้างสถูปไว้ในหนทาง4 แพร่งชนเหล่าใดจักยกขึ้นซึ่งมาลัยของหอมหรือจุลจากอภิวาทยังจิตให้เลื่อมใสในพระสถูปนั้นข้อนั้นจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่เหล่าชนตลอดกาลนานญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนี่คือขั้นตอนในการที่จะถวายพระเพลิงพระสรีระของพระพุทธเจ้าและจะต้องทำอย่างไรข้อนี้ก็ต้องชื่นชมพระอานนท์
ว่าถามละเอียดถึงขั้นตอนว่าปฏิบัติแบบนี้ให้สมพระเกียรติเสมอเหมือนกับพระพุทธองค์เนี่ยเป็นพระเจ้าจักรพรรดิเพราะเหตุไรเพราะว่าเมืองกุสินาราเนี่ยเป็นที่อยู่ของพระเจ้าจักรพรรดิญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเมืองกุสินาราเคยเป็นเมืองหลวงชื่อว่ากุสาวดีมีพระเจ้ามหาสุทัศนะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิครอบครองเมืองกุสาวดีปัจจุบันนี้พระพุทธเจ้าเป็นพระศาสดาเอกในโลกพระองค์ได้กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งแล้วดำรงตำแหน่งเป็นพระพุทธเจ้าดำรงเพราะฉะนั้นพระองค์จึงเสมอเหมือนพระเจ้าจักรพรรดิการปฏิบัติในสรีระของพระพุทธเจ้าปฏิบัติพึงปฏิบัติเช่นเดียวกับสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิเท่ากับพระพุทธเจ้าเทียบเท่าพระเจ้าจักรพรรดิพระองค์จึงเป็นศาสดาเอกของโลกด้วยเป็นพระเจ้าจักรพรรดิด้วยตามคำทำนายที่พราหมณ์ทั้ง8ได้พยากรณ์ไว้ก็คือถูกทั้งคู่เลยถ้าบอกว่าจะเป็นบวชเป็นบรรพชิตก็จะเป็นศาสดาเอกในโลกถ้าครองคฤหัสถ์วิสัยจะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิพระพุทธเจ้าจึงเป็นทั้งศาสดาเอกในโลกทั้งเป็นพระเจ้าจักรพรรดิด้วยนี่ก็คือคำทำนายของพราหมณ์ทั้ง8ถูกทั้ง2ข้อเลยแล้วเมืองกุสินารานี่ไม่ใช่ว่าจะมาอัปโลกขึ้นเองก็เคยเป็นเมืองของพระองค์เองซึ่งครองราชเมืองกุสาวดีทรงพระนามว่ามหาสุทัศนะก็เมืองกุสินารานี่เดิมมีแหละเดิมมีชื่อว่ากุสาวดีญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนี่ก็คือเหตุผลที่ว่าพระพุทธเจ้าทำไมต้องมาปรินิพพานที่เมืองกุสินาราแล้วมีอีกเหตุผลหลายๆอย่างเหตุผลที่ว่าทำไมโทนพราหมณ์จึงต้องมาไกลเกลี่ยในการที่จะแบ่งพระบรมสารีริกธาตุถ้าปรินิพพานในเมืองใหญ่เช่นเมืองราชคฤห์ของพระเจ้าชาติศัตรูเนี่ยเป็นเมืองใหญ่ถึงแม้ว่าเมืองเล็กๆจะส่งทูตไปขอพระบรมสารีริกธาตุพระเจ้าอาชาติศัตรูคงจะไม่แบ่งให้ไปแน่1จะครอบครองไว้แต่เพียงผู้เดียว2จะไม่มีโทนพราหมณ์เป็นผู้ไกลเกลี่ยแล้วไม่สามารถที่จะทำสงครามได้ถึงจะทำสงครามก็สู้เมืองราชคฤห์ของพระเจ้าชาติศัตรูไม่ได้เพราะว่าพระเจ้าชาติศัตรูเนี่ยเป็นเมืองใหญ่มีกองทัพใหญ่สามารถที่จะปกป้องบ้านเมืองได้เมืองเล็กๆแค่ยกไปแค่1,000-2,000 คนจะไปสู้อะไรได้ก็คือไม่สามารถจะขอแบ่งพระบรมสารีริกธาตุได้พระเจ้าชาติศัตรูคงจะไม่แบ่งให้ไปแน่ก็คือจะครอบครองไว้แต่เพียงผู้เดียวแล้วก็ไม่มีโทนพราหมณ์เป็นผู้ไกลเกลี่ยเหตุผลว่าทำไมจึงต้องที่กุสินาราเพราะกุสินาราเป็นเมืองเล็กกองทัพก็มีน้อยไม่สามารถที่จะป้องกันตัวเองได้ถ้าเมืองใหญ่ๆยกมาเช่นเมืองราชคฤห์ของพระเจ้าชาติศัตรูเนี่ยก็เป็นกองทัพใหญ่เมืองอื่นๆอีกทั้ง7หัวเมืองเนี่ยยกมาล้อมกรุงกุสินาราเนี่ยถ้ากุสินาราสู้ไหมสู้ได้ไหมสู้ได้แต่ว่าต้องสูญเสียกำลังคนกำลังทหารเสียประชาชนคนต้องบาดเจ็บล้มตายกันเป็นจำนวนมากไม่เป็นประโยชน์เลยพระพุทธเจ้าไม่ประสงค์ให้เป็นเช่นนั้นแล้วก็โทนพราหมณ์เนี่ยเป็นพราหมณ์ผู้สอนธรรมะของพระราชาทั้งหลายส่วนมากเนี่ยกษัตริย์ทั้งหลายในโซนนั้นย่านนั้นที่ยกมาเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นลูกศิษย์ของโทนพราหมณ์แท้ส่วนใหญ่ในเมื่ออาจารย์มาไกลเกลี่ยอย่างนี้ก็เอายอมตามนั้นในเมื่อกรุงกุสินาราเจ้ามละเนี่ยยอมที่จะแบ่งก็เห็นด้วยตามนั้นอีกอย่างหนึ่งบรรดากษัตริย์เจ้ามละเนี่ยก็เป็นผู้ที่ว่ามีมานะจัดคือไม่ยอมไม่ยอมที่จะแบ่งให้นะคือจะลบท่าเดียวเนี่ยแต่ว่าในเมื่อ
โทนพราหมณ์เป็นผู้ไกลเกลี่ยอย่างนี้แล้วก็เลยเรียกว่าเป็นทางออกที่ดีเรียกว่าไม่เสียหน้าเนี่ยกรุงกุสินาราก็ไม่เสียหน้าเนี่ยถึงจะยอมก็ไม่เสียหน้าคือว่าคนที่มีเป็นที่เคารพนับถือของคนทั่วไปมาไกลเกลี่ยก็ยอมตามนั้นดีกว่าจะได้ไม่เสียเลือดเสียเนื้ออะไรตัวเองก็ไม่เสียหน้าด้วยและต่อไปการถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้าก็ดำเนินต่อไปในวันที่หลังจากที่พระพุทธเจ้าได้ออกเดินทางแล้วก็ผ่านเมืองจากเมืองกรุงเวสาลีเนี่ยก็ผ่านเมืองบรรดาเมืองจากเมืองไผ่สาลีก็ไปเมืองพันดุคามไปเมืองพันดุคามแล้วก็ไปหัตถีคามอัมพคามชัมพุคามโภคนครเมืองปาวาและก็เมืองกุสินาราใช้เวลา3 เดือนจากเมืองปาวามาเมืองกุสินาราเนี่ยเดินทางวันเดียวแล้วก็เหลือเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยอายุ80แล้วทั้งอาพาธด้วยนี่เดินทางแค่เมืองปาวามาเมืองกุสินารานี่ก็ใช้เวลาเป็นวันเลยนะพอถึงสารวันเนี่ยเป็นไม้สาระเป็นดงไม้สาระซึ่งเป็นทางเข้าของเมืองกุสินาราเนี่ยก็มีต้นรังคู่นะก็มีแผ่นหินสำหรับนั่งเล่นก็คงจะเป็นที่ประทับพระพุทธสายญาติได้พระอานนท์ก็ปูผ้าพระพุทธเจ้าก็ทรงสีหสายญาติด้วยอิริยาบถนอนแล้วก็ไม่ลุกขึ้นอีกเลยณที่นั้นขั้นตอนการปฏิบัติเมื่อถึงเวลาวันที่ถวายพระเพลิงจริงๆเจ้ามัลละเนี่ยมีพระประสงค์ว่าจะย้ายพระสรีระของพระพุทธเจ้าเนี่ยไปทางทิศใต้แล้วก็เรียบเมืองไปแล้วก็ไปถวายพระเพลิงที่ทิศใต้ของเมืองกุสินาราปรากฏว่าพอถึงเวลาจริงๆก็มีเจ้ามัลละ8ท่านที่ว่าแต่งตัวเต็มยศยกพระสรีระของพระพุทธเจ้าขึ้นปรากฏว่ายกไม่ขึ้นทั้งที่ก็ไม่มีอะไรคนแข็งแรง8 คนเนี่ยก็น่าจะยกขึ้นแต่ก็ยกไม่ขึ้นเจ้ามัลละทั้งหลายจึงถามสาเหตุกับพานุรุทธะว่าเพราะเหตุไรทำไมถึงยกไม่ขึ้นพานุรุทธะทราบความประสงค์ของเทวดาว่าเทวดาไม่ประสงค์ให้ทำเช่นนั้นเลยยกไม่ขึ้นเจ้ามัลละก็ถามว่าแล้วเทวดาประสงค์จะให้ทำยังไงพานุรุทธะก็ถวายพระพรว่ามหาบพิตรเทวดาประสงค์จะให้เคลื่อนพุทธสรีระของพระพุทธเจ้าไปทางทิศเหนือของกรุงกุสินาราเข้าประตูเมืองทางทิศเหนือสู่ใจกลางเมืองกุสินาราให้ประชาชนได้เคารพกราบไหว้พอสมควรแล้วเคลื่อนต่อไปออกทางประตูทางทิศตะวันออกของเมืองกุสินาราถวายพระเพลิงนะมะกุฏพันธนะเจดีย์ของเจ้ามัลละทางทิศตะวันออกของเมืองกุสินาราต้องเคลื่อนพระสรีระของพระพุทธเจ้าไปทางทิศเหนือแล้วเข้าเมืองเข้าสู่กลางใจเมืองแล้วออกทางประตูทิศด้านตะวันออกถวายพระเพลิงที่มะกุฏพันธนะเจดีย์ของเจ้ามัลละที่อยู่ทางทิศตะวันออกของกุสินาราเจ้ามัลละบอกถ้าอย่างนั้นก็ปฏิบัติตามที่เทวดาต้องการก็เป็นอันว่าทำตามนั้นทำตามประสงค์ของเทวดาจึงจะยกพระสรีระของพระพุทธเจ้าเคลื่อนไปได้นะก็
ปรากฏว่า ยกพระสรีระของพระพุทธเจ้านั้น ขึ้นแล้วก็แผ่ไป ตามที่ว่าเนี่ย ตามความประสงค์ของเทวดาถวายพระเพลิง พระสรีระของพระพุทธเจ้าที่มกุฏพันธนะเจดีย์อยู่ทางทิศตะวันออกของเมืองกุสินาราพอถึงเวลาแล้ว จุดไฟ ประธานในพระพิธีจุดไฟ ถวายพระเพลิง ปรากฏว่าจุดไม่ติด จุดยังไงก็จุดไม่ติด เหมือนกับน้ำเนี่ยจุ่มลงไปไฟเนี่ยจุ่มลงไปในน้ำเหมือนกับฟืนมันเปียกอย่างเงี้ย จุดยังไงก็จุดไม่ติด ทั้งที่ฟืนก็แห้ง ฟืนก็มาก น้ำมันก็มีแล้วพระสรีระของพระพุทธเจ้านี่ก็พันด้วยผ้าไหมซับด้วยสำลีแล้วก็จุ่มลงไปในรางน้ำมันเต็มไปด้วยน้ำมันเนี่ยเหตุไฉนจึงจุดไฟไม่ติด จุดเท่าไหร่พยายามจุดยังไงก็จุดไม่ติด เจ้ามาลาก็ต้องมากราบ ขอปรึกษาพระอนุรุทธะว่าพระคุณเจ้าเหตุไรจึงจุดไฟไม่ติด พระอนุรุทธะก็ถวายพระพรว่า มหาบพิตรเทวดาประสงค์จะให้รอพระมหากัสสปะเถระก่อนซึ่งเดินทางมาไม่ถึงพร้อมพระภิกษุหมู่ใหญ่เนี่ยประมาณ500เนี่ยยังเดินทางไม่ถึงเนี่ยแปลว่าใกล้ถึงแล้วน่าจะอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็น่าจะถึงอีกสักครู่ใหญ่ๆเนี่ยก็รอท่านก่อน อยากจะให้รอท่านก่อนเทวดาบรรดาเทวดาทั้งหลายก็เป็นสัตว์ที่วิหาริกของพระมหากัสสปะเถระมีความเคารพนับถือในพระมหาเถระเป็นอย่างมากถ้าพระเถระยังมาไม่ถึงนี่จุดไฟไม่ติด ใครจุดยังไงก็จุดไม่ติดด้วยอนุภาพของเทวดา เทวดาไม่ยอมให้จุดไฟดับซะใครจุดไฟก็ดับซะเอาน้ำพ่นดับซะจุดยังไงก็จุดไม่ติด ก็งั้นก็รอกันรอพักใหญ่ๆพระมหากัสสปะเถระพร้อมทั้งภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ เดินทางมา ถึงกราบที่เท้าพระยุคลบาทของพระพุทธเจ้าพอมหากัสสปะเถระกราบที่พระบาทของพระพุทธเจ้าบางตำราก็กล่าวว่าพระบาทของพระพุทธเจ้ายื่นออกมายื่นออกมาทั้งที่มีผ้าขาวพันตั้ง500 คู่นะ500 คู่กับซับด้วยสำลีเนี่ยก็คงจะเป็นก้อนขาวใหญ่ๆเนี่ยผ้า500 คู่เนี่ยซับด้วยสำลีด้วยกลมแต่ว่าเท้าเนี่ยยื่นออกมาก็ไม่ต้องสงสัยแหละอานุภาพของพระพุทธเจ้าเนี่ยแสดงว่าพระมหากัสสปะเถระนี่มีความสำคัญมากขนาดว่าอายุคนละบาทของพระพุทธเจ้าเนี่ยยื่นออกมาเนี่ยให้พระมหากัสสปะเนี่ยได้กราบไหว้เนี่ยพอกราบไหว้เสร็จท่านก็ถอยออกไปเท้าก็กดกลับไปเหมือนเดิมไฟก็ติดขึ้นเองเหมือนกับว่ามันติดแล้วไฟมันติดแล้วแต่ว่ามันยังไม่มีเปลวเท่านั้นเองหรือว่าโดยอานุภาพของฟ้าเขาเรียกว่าไฟจากฟ้าเป็นถือธรรมเนียมว่าต้องเอาไฟจากฟ้าไฟบริสุทธิ์เนี่ยเช่นเวลาปัจจุบันนี่ที่เขาเวลาเขาจุดถวายพระเพลิงเขาเอาไฟจากฟ้าก็คือเอากระจกมาส่องลงไปที่เชื้อเพลิงอาจจะมีก้านไม่ขีดอะไรวางอยู่แล้วก็มีสำลีวางแล้วก็เอากระจกมาส่องมันก็จะเป็นจุดรวมแสงมันก็ไฟมันก็ลุกแล้วก็ไปติด
เรียกว่าไฟจากฟ้า ไม่ได้ไฟที่เกิดจากคนจุด ไฟที่เกิดขึ้นจากฟ้าเอาไฟจากฟ้า เป็นไฟที่บริสุทธิ์ก็ไฟก็ลุกขึ้นเอง ก็ไหม้พระสรีระของพระพุทธเจ้า ด้วยอานุภาพของพระพุทธเจ้า หรือพระอรหันต์ทั้งหลายทั้งปวงนี่เมื่อถวายพระเพลิงแล้วอธิธาตุของพระอรหันต์หรือของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ก็จะมีลักษณะต่างกันอธิธาตุของพระพุทธเจ้าเรียกว่าพระบรมสารีริกธาตุก็จะมีเขาก็บรรยายว่าเป็นก้อนแก้วใสๆก็เป็นมีลักษณะเป็นพระเขี้ยวแก้วพระเขี้ยวแก้วนี่ก็คือกรามฟันกรามนั่นเองพระเขี้ยวแก้วฟันกรามก็จะมียังมีข้างบนก็จะมีลักษณะคงจะเป็นฟันกรามอยู่อย่างนั้นจึงเรียกว่าเป็นพระเขี้ยวแก้วส่วนอื่นนี่ก็เป็นแก้วมีสีธรรมดามีสีสวยงามเนี่ยแล้วก็แบ่งกัน8ธนานเนี่ยก็คือแบ่งแล้วเนี่ย8ธนานเท่ากันก็คือหัวเมืองที่ยกมาเนี่ย7หัวเมืองกับเมืองกุสินาราอีกเมืองหนึ่งเป็น8ก็แบ่งเป็น8ส่วนเท่ากันก็คงจะตวงให้ได้8ส่วนเนี่ยเขาเก่งเนี่ยโทนพรามก็เป็นคนแบ่งเองพอตวงอ้าวออกไปได้8ส่วนแล้ว8ส่วนนะเท่ากันเพื่อจะให้7หัวเมืองที่ยกมารวมกับเมืองกุสินาราอีกเมืองหนึ่งก็เป็น8ให้ได้เท่ากันก็ใช้ธนานตวงธนานตวงนี่ธนานนี่ก็เป็นทองคำด้วยนะไม่ใช่ธนานธรรมดาเป็นธนานทองคำสำหรับตวงพระบรมสารีริกธาตุเพื่อจะแจกแบ่งกันออกเป็น8ส่วนให้8หัวเมืองได้ใบบรรจุพระสถูปบูชาไว้ที่เมืองของตนบรรดา8หัวเมืองที่ได้แบ่งพระบรมสารีริกธาตุไปในคราวครั้งนั้นประกอบด้วย1กษัตริย์ฤชวีสร้างเจดีย์บรรจุไว้ที่เมืองเวสาลี2กษัตริย์สากยะสร้างเจดีย์บรรจุไว้ที่เมืองกบิลพัส3กษัตริย์ถูริยะทรงสร้างเจดีย์บรรจุไว้ที่เมืองอัลลกปะ4กษัตริย์โกริยะทรงสร้างเจดีย์บรรจุไว้ที่เมืองรามขาม5มหาพราหมณ์สร้างเจดีย์บรรจุไว้ที่เมืองเวททีปกะ6กษัตริย์มัลละแห่งเมืองปาวาสร้างเจดีย์บรรจุไว้ที่เมืองปาวา7พระเจ้าชาติศัตรูสร้างเจดีย์บรรจุไว้ที่เมืองราชคฤห์8มัลละกษัตริย์แห่งกรุงกุสินาราสร้างเจดีย์บรรจุไว้ที่เมืองกุสินารายังมีอีกเมืองหนึ่งชื่อเมืองโมริยะสร้างพระสถูปบรรจุพระอังคารไว้ที่เมืองปิบผลิวันเมืองโมริยะนี่มาทีหลังจากที่เขาแบ่งกันไปเรียบร้อยแล้ว8ส่วนแล้วแบ่งกันไปหมดแล้วกษัตริย์เมืองโมริยะนี่มาทีหลังเขาจะมาขอแบ่งก็ไม่มีใครยอมแบ่งให้แล้วเขาก็ตกลงกันแล้วก็ตัวเองก็เป็นเมืองเล็กๆไม่สามารถที่จะไปต่อรองอะไรกับเขาได้ก็แบ่งกันไปเรียบร้อยแล้วก็เลยงั้นก็ขอพระอังคารกันแล้วกันหรือขี้เถ้าเนี่ยขี้เถ้าที่ยังเหลือก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งเหลืออะไรบ้างก็ขี้เถ้าก็ยังดีนะไม่ได้อะไรก็ดีกว่ากลับมือเปล่าขี้เถ้าก็กอบไปใส่เพราะงั้นก็เลยได้พระอังคารไปก็คือขี้เถ้านั่นเองเอาไปสร้างเจดีย์บรรจุไว้สร้างสถูปบรรจุไว้พระอังคารที่เมืองปิบผลิวันส่วนโทนพราหมณ์นั่นก็ขอทนานที่สำหรับตวง
พระบรมสารีริกธาตุบรรจุเจดีย์ไว้เหมือนกัน ที่เมืองกุสินาราเพราะว่าโทนพราหมณ์นี่อยู่เมืองกุสินาราทีนี้บางตำรากล่าวว่า โทนพราหมณ์นี่ก็ขณะที่ตวงเนี่ยก็เห็นพระเขี้ยวแก้วนี่เกิดความโลภอยากจะได้เป็นของตัวเองนะก็เลยได้ใช้ความเร็วตวงไปตวงมาหยิบพระเขี้ยวแก้วซ่อนไว้ในมวยผมกะว่าจะเอาไว้เสียเองนะแล้วก็ผลที่สุดก็ขอทนานมาเขาก็ให้เขาไปประจุเสดีย์ไว้ตุมพระสถูปที่เมืองกุสินาราเหมือนกันแต่ว่าพระเขี้ยวแก้วที่โทนพราหมณ์เนี่ยเรียกว่ายักษ์ไว้นะซ่อนไว้ที่มวยผมท้าวสกะเทวราชก็อานุภาพก็โทนพราหมณ์อย่าเอาไว้เลยในเมืองมนุษย์เนี่ยไม่ปลอดภัยเอาไปไว้บนสวรรค์ดีกว่าก็เลยมาอัญเชิญพระเขี้ยวแก้วไปเอาไปไว้เจดีย์สร้างเนรมิตเจดีย์จุฬามณีเจดีย์สถานในเมืองดาวดึงส์ท้าวสักกะนำพระเขี้ยวแก้วของพระพุทธเจ้าไปบูชาไว้ที่จุฬามณีเจดีย์สถานในเมืองดาวดึงส์ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เรื่องเนรมิตนี่ก็เป็นเรื่องที่ไม่ยากนะทำไม่ยากวิศวกรรมเทพบุตรท่านก็มีหน้าที่สร้างเนรมิตเจดีย์สวยงามเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุก็คือพระเขี้ยวแก้วนั่นเองก็เป็นที่มีอ้างอิงว่าโอ้แล้วเจดีย์จุฬามณีเนี่ยบรรจุอะไรก็บรรจุพระเขี้ยวแก้วของพระพุทธเจ้าแล้วใครเอามาก็ท้าวสักกะเป็นคนเอามาก็ท่านเป็นเทวดาก็ท่านก็ย่อมเจ้าทำได้ก็ถือว่าท่านก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าคนสำคัญเหมือนกันท่านก็มีบทบาทในการที่จะช่วยทนุบำรุงพระพุทธศาสนาช่วยเหลือพระภิกษุสามเณรที่เดือดร้อนอะไรท่านก็ลงมามีบทบาทเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าคนหนึ่งเหมือนกันท่านก็ควรจะได้ท่านก็คิดว่าท่านก็มีสิทธิ์ที่จะได้ก็นี่แหละเอาพระเขี้ยวแก้วของโทนพราหมณ์นี่แหละบอกว่าโทนพราหมณ์อย่าเอาไว้เลยเป็นมนุษย์ก็คงจะรักษาไว้ไม่ได้หรอกเอาไปไว้บนสวรรค์ดีกว่าน่าจะมั่นคงกว่าเดี๋ยวก็แย่งกันไปแย่งกันมาเดี๋ยวก็เกิดสงครามอีกเดี๋ยวก็ยุ่งกันใหญ่ก็น่าจะดีนะมาคิดพิจารณาดูแล้วก็เป็นทางออกที่ดีส่วนโทนพราหมณ์มันก็พอไปถึงบ้านก็แก้มวยผมออกมันหล่นหายที่ไหนซะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงจะกระโตกกระตากไปก็เดี๋ยวก็ความแตกอีกก็เลยไม่พูดอะไรแต่ว่าแต่ทำไมรู้แล้วว่าก็ท้าวสักกะเป็นผู้อัญเชิญมาและอัญเชิญมายังไงก็โทนพราหมณ์มาเลยยักยอกไว้ที่ซ่อนไว้ที่มวยผมท่านก็เลยอัญเชิญมาก็ดีนะเป็นสิ่งที่ดีเอาไปไว้บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยก็ไม่มีใครที่จะมาทำอะไรได้แล้วก็มั่นคงเป็นที่เคารพบูชาของเทวดาชั้นดาวดึงส์ก็ดีแล้วนี่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายในเรื่องอัฐมีบูชาเนี่ยเราก็จะได้มารำลึกนึกถึงพอถึงเวลาแรม8 ค่ำเดือน 6นะครับเราก็ต้องทำกิจกรรมอะไรสักอย่างน่าจะมีประชาสัมพันธ์หรือว่าให้มีกิจกรรมอะไรเชื่อมโยงกันต่อไปเลยให้ต่อเนื่องกันไปเลยระหว่างวันวิสาขบูชาเนี่ยไปถึงวันอัฐมีบูชาเนี่ยแค่7-8 วันเท่านั้นเองแล้วก็มีกิจกรรมสวดมนต์บ้างหรือว่าทำกิจกรรมอะไรสักอย่าง
สาธยายพระไตรปิฎกก็น่าจะดีเอออาจจะไม่ต้องทั้งวันทั้งคืนก็ได้ถ้าแต่ก็บางทีเขาทำกันทั้งวันทั้งคืนนะเขาสวดทั้งวันทั้งคืนสวดจนสลับกันไปคนเดียวเนี่ยไม่สามารถจะสวดต่อเนื่องไปได้ก็สลับกันไปสลับกันมาใครง่วงก็ไปนอนใครตื่นขึ้นมาก็สวดต่อก็สวดไปตลอดทั้ง7 วันเนี่ยไปถึง8 วันก็วันอาทิตย์มีบูชาก็สามารถที่จะเป็นกิจกรรมที่ต่อเนื่องได้ถ้าทำต่อเนื่องกันไปได้แบบไม่หยุดเลยเนี่ยก็น่าจะเป็นการดีแต่ต้องใช้คนมากแต่ว่าถ้าไม่สามารถที่จะทำอะไรก็ทำเป็นวันละชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ได้2 ชั่วโมงคนเราเนี่ยบางทีสวดเวลาสวดนี่ก็2 ชั่วโมงเนี่ยได้แต่ว่าถ้าเกิดมากกว่านั้นก็จะเกิดการเหนื่อยล้าแล้วก็จะหมดแรงหรือว่าหิวอาหารง่วงมั่งอะไรบ้างก็สลับกันไปอืมใช้วิธีหรือว่าถ้ามีคนน้อยก็เอาแค่วันละ2 ชั่วโมงก็จะทำให้ต่อเนื่องไปอย่างเงี้ยทุกวันไปจนไปถึงวันอาทิตย์มีบูชาหรือว่าจริงๆเดี๋ยวนี้ก็นิยมสวดกันมากนะพระไตรปิฎกน่ะเขาเรียกว่าสาธยายพระไตรปิฎกเดี๋ยวนี้ก็เขาก็นิยมกันวัดโน้นวัดนี้ทำได้สามารถทำได้ทเขาก็ทำไปตามที่เขาทำได้นะแล้วแต่อันนี้ก็เป็นแนวคิดเฉยๆว่าเราน่าจะทำได้แล้วก็เราก็ต้องประเมินสถานการณ์ศักยภาพของผู้ทำด้วยว่าทำได้แค่ไหนหรือถ้าทำไม่ได้ก็ระลึกถึงพอถึงวันอาทิตย์มีบูชานี่ระลึกถึงว่าโอ้วันนี้เนี่ยเป็นวันถวายพระเพลิงสรีระของพระพุทธเจ้านะก็มีเวียนเทียนทำเหมือนกับวันวิสาขบูชานะแต่เนื่องจากว่าพอเขาไม่ได้โปรโมทไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรให้มากมายก็เลยมีคนก็เลยน้อยลงไปแทบจะมีประมาณสัก1ใน4ของวันวิสาขะทั้งที่ประเทศไทยก็บรรจุวันอาทิตย์มีบูชาเนี่ยเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่งแต่ไม่ใช่วันหยุดราชการแต่ในวันอาทิตย์มีบูชาก็มีกิจกรรมบางที่ก็ทำใหญ่นะทำพิธีถวายพระเพลิงก็คือทำเป็นหุ่นเป็นโฟมเป็นอะไรขึ้นมาเป็นพระพุทธเจ้าองค์ใหญ่ขึ้นมาเป็นโฟมทำด้วยโฟมอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ถวายพระเพลิงก็ไฟก็ไหม้เห็นเนี่ยก็สมมุติทำสมมุติว่าถวายพระเพลิงพุทธสรีระของพระพุทธเจ้าก็แล้วแต่นะที่คนที่เขาทำได้เขาก็ทำกันมาคนอื่นเห็นดีก็น่าจะดีนะเราทำมั่งก็ช่วยๆกันขยายไปเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีคนนิยมชมชอบเขาทำดีนี่เราก็ทำได้อะไรก็เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาแต่ถ้าว่าไม่ได้โพรโมตไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรก็คือไม่มีอะไรทำก็เฉยๆกันไปอย่างเงี้ยแต่วัดใหญ่ๆที่วัดที่เขาเคยทำเขาก็ทำกันได้แต่ก็เราคิดว่าน่าจะทำได้ต่อไปน่าจะมีคนคิดจะทำแต่ก็ต้องดูศักยภาพของสถานที่นะมีคนไหมมีองค์กรไหมมีกำลังทรัพย์พอไหมมีกำลังคนมีกำลังทรัพย์ถ้าโพรโมตก็มีคนมาร่วมกิจกรรมกันมากคือคนไทยนี่จะทำอะไรก็เฮลาโลสารพากันไปพอเขาโพรโมตอะไรขึ้นมาก็เฮกันไปพอไม่โพรโมตก็เงียบนี่คนไทยเป็นแต่อย่างนั้นทำอะไรก็อาศัยว่าต้องให้เป็นโพรโมตกันเป็นงานใหญ่อะไรถ้ามีคันชักชวนอ้าวนี่นะวัดนี้ทำอย่างงี้นะหรือว่าวัดที่เขาทำอยู่แล้วเนี่ยเขาก็ทำทุกปีเขาก็ทำไปส่วนวัดที่เขายังไม่เคยทำก็เราจะทำได้ไหมเราจะทำกับเขามั่งไหมเอาองค์เล็กๆก็พอพระพุทธเจ้าที่เป็นโฟมนี่เอาเท่าตัวองค์จริงก็ได้ใหญ่กว่าหน่อยเออก็น่าจะเป็นเรื่องที่เอาโฟมมาแกะ
เท่าองค์พระพุทธเจ้าหรือใหญ่กว่าหน่อยพอถึงเวลาก็เผาถวายพระเพลิงก็เผาโฟมมันก็เผาง่ายก็น่าจะทำได้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายคราวนี้วาจาที่ว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสเตือนว่าเป็นภาษาบาลีในตอนที่ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะปรินิพพานเนี่ยเป็นเป็นเป็นปัจฉิมวาจาเลยพระพุทธเจ้าตรัสเป็นภาษาบาลีว่าหันทธานิภิกขเวอามันตยามิโววยธรรมาสังขาราอัปปมาเทนะสัมปาเทถาติอายังตถาคตัสสะปัจฉิมาวาจาแปลเป็นใจความว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่าภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราขอเตือนเธอทั้งหลายสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาเธอทั้งหลายจงยังจิตแห่งพรหมจรรย์ให้สำเร็จด้วยความไม่ประมาทเถิดนี้เป็นพระปัจฉิมวาจาของพระตถาคตญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเป็นวาจาประโยคสุดท้ายของพระพุทธเจ้าสรุปคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ประกาศศาสนพรหมจรรย์มาตลอด45ปีทั้งหมดทั้งมวลนี้สรุปลงที่ความไม่ประมาทภิกษุทั้งหลายเราขอเตือนเธอทั้งหลายว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมเป็นธรรมดาเธอทั้งหลายจงยังจิตแห่งพรหมจรรย์ให้สำเร็จด้วยความไม่ประมาทเถิดหรือกิจแห่งอะไรก็แล้วแต่ทำด้วยความไม่ประมาทก็คือไม่ประมาทนั่นเองอัปปมาเทนะสัมปาเทถะก็คือไม่ประมาทไม่เผลอเรอมีสติเจริญสติอยู่ตลอดเวลามีสติสัมปชัญญะจดจ่อต่อเนื่องนี่คือสุดยอดธรรมะของพระพุทธเจ้าว่าทั้งหมดทั้งมวลก็คือธรรมะของพระเจ้าที่สอนมาทั้ง45ปีเนี่ยประกาศศาสนาพรหมจรรย์มาตลอด45ปีเนี่ยรวมเป็นหนึ่งเดียวคือความไม่ประมาทแสดงว่าความไม่ประมาทเนี่ยก็คือคำสอนทั้งหมดของพระพุทธเจ้าคือความไม่ประมาทไม่อยู่ปราศจากสติต้องมีสติเจริญสติตลอดเวลาจดจ่อต่อเนื่องสรุปคำสอนของพระเจ้าเหลือหนึ่งเดียวคือไม่ประมาทญาติโยมสาธุชนทั้งหลายธรรมะของพระพุทธเจ้าถ้าเราไม่ประมาทดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทก็คือปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าครบเลยอะไรก็แล้วแต่ก็รวมลงที่ความไม่ประมาทนี่แหละเป็นอันว่าถ้าเราไม่ประมาทเจริญสติอยู่ตลอดเวลาจดจ่อต่อเนื่องก็ถึงการหลุดพ้นถึงมรรคผลนิพพานสุดยอดคำสอนของพระพุทธเจ้าก็คือนิพพานหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสทั้งปวงบรรลุถึงพระนิพพานคือสุดยอดของคำสอนของพระพุทธเจ้าวิธีปฏิบัติก็คือปฏิบัติตามมรรคมีองค์8ย่อเหลือหนึ่งเดียวคือความไม่ประมาทญาติโยมสาธุชนทั้งหลายการบรรยายทำในวันนี้ก็พอสมสมัยได้เวลาท้ายที่สุดแห่งการบรรยายธรรมนี้ขออำนวยไว้ใจให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมีความสุขมีความเจริญมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงอายุยิ่งยืนยาวนานเจริญด้วยลาภยศสุขสรรเสริญเจริญด้วยการงานหน้าที่การงานการค้าการขายประสบความสำเร็จรุ่งเรืองมั่นคงก้าวหน้า
เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้ง4ประการคืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติงอกงามไพบูลย์ในธรรมะขององค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งขึ้นไปเทิน